วัสดีสวีดากันด้วยอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยตั้มเกมเมอร์ทีวีนั่นเองวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเพชรฟรีรอบที่2นั่นเองรอบที่2ในกิจกรรมใครที่ยังไม่มี Knock Squarity นะครับผมให้รีบไปโหลดมาเลยนะให้รีบไปโหลดมาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Knock Squarity ได้นำกิจกรรมแจกเพชรกาลิน่าฟรีไฟล์ 2,000 หรือ 3,000 เพชรรอบ2มานั่นเองรอบแรกผมพลาดรอบที่2ผมไม่พลาดแน่นอนโอเคมาก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกุ้งกิ้งให้กับผมด้วยนะครับผมเนาะโอเคไปก่อนอื่นเลยนะครับก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดเลยแล้วกันเนาะดาวน์โหลดนะครับสามารถดาวน์โหลดที่ Play Store นี่ Play Store นะผมแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนี่นะครับอันนี้น็อกนั่นแหละประมาณนี้ ใช้ไมค์พูดเอานะ Knock Squarity นะครับเสร็จแล้วนะให้เรามากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมมาให้ดาวเขาด้วยนะครับผมบอกว่าใช้ดีมากนะครับแต่ว่าใช้ดีมากโอเคใช้ดีมากๆครับผมก็โพสไปเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมอันที่จริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากหรอกเนาะมาโอเคมาเลยอันดับแรกผ่านไปแล้วสิการดาวน์โหลดนะครับอันดับที่2นะครับก็กดเข้าไปได้เลยใครที่อัปเดตหรือดาวน์โหลดเสร็จแล้วใครได้รับ 2,000 ฟรีไปอีกแล้วเนี่ยก็มาเอารอบ2กันได้เลยนะครับนี่นะครับรอบที่2นี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวปะล่ะเฟี้ยวฟ้าวปะล่ะรอบที่2,420 เพชรนั่นเองรอบที่แล้ว 3,000 เพชรเนาะรอบนี้ก็จะลดต่ำลงมาเหลือเท่านี้นั่นเองนะครับผมนี่กิจกรรมยังไม่เริ่มนั่นเองนะครับผมถ้าเก็บครบ15หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรอ10เป็น20ก็น่าจะเก็บให้ครบ500กล่องหรือเปล่าหรือ300กล่องหรือ100กล่องเนาะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับก็ต้องมารอติดตามชมเนาะสำหรับรอบที่2ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับมาก็มีแค่นี้แหละคลิปสั้นนะ แค่นี้เนี่ยโอเคนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับผมด้วยกุ้งกิ้งนะครับเนาะก็แบบเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาวงให้ดูนะครับว่ากดตรงไหนบ้างไม่จำเป็นดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำมิวสิกอัลบั้มด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคปะบ๊ายบายครับไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย